เต็มปากนะครับเม็ดโฟมชุดใส่หน้าสำคัญกว่าเหยื่อนะครับอันดับหนึ่งนะครับให้ความสำคัญที่ชุดใส่หน้าก่อนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักเก่งฟิชชิ่งครับวันนี้ผมมาตกปลาใหม่ธรรมชาติครับนี่ครับด้านหลังผมเป็นหมายนะครับที่นี่เขาเรียกว่าฝ่ายหนองมะกรูดนะครับเข้าทางบ้านหนองไข่ห้าวครับตำบลยางโทนอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีครับเป็นคลองเป็นฝ่ายครับอยู่ด้านหลังครับเป็นหมายธรรมชาติครับเดี๋ยววันนี้เรามาตกปลาครับวันนี้ผมเอามาทั้งหมด5กันครับเดี๋ยวเรามาเช็คหมายกันไปลองตกกันดูครับและนี่เป็นชุดใส่หน้าที่ผมจะใช้ตกในวันนี้นะครับนี่ครับชุดใส่หน้าของผมชุดใส่หน้าเป็นตะก้อวิ่งครับวันนี้เบ็ดชินุ 0.5 2ตะขอแล้วก็ตะก้อ2.5 เซนครับตะกั่วครับลูกหมุนสำหรับมือใหม่นะครับบอกไว้ก่อนเลยครับชุดใส่หน้านี่สำคัญกว่าเหยื่อนะครับกินครับหมายแรกเลยดูก่อนเป็นปลาอะไรปลาอะไรหมายแรกครับปลาตะเพียนครับไซส์สวยเลยเดี๋ยวเรามาลองวัดกันครับวันนี้เช้านี้ก็ได้ไป2 แต้มแล้วเปิดฉากได้ดีครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ
ต่อหลักขายเลยไปหนึ่งแต้มครับปลานินครับปลานินนี่ครับปลานินครับกินเต็มปากแล้วครับเม็ดโฟมผมบอกไว้ก่อนเลยครับสำหรับมือใหม่นะครับชุดใส่หน้านี้สำคัญนะครับสำคัญกว่าเหยื่อครับชุดใส่หน้าถ้าเกิดเราทำชุดใส่หน้าได้โอเคลองทำมาก็เป็นเหยื่อครับชุดใส่หน้าได้เหยื่อได้ตัวแน่นอนครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงครับกลับบ้านแล้วครับประมาณนี้ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:15 นาทีครับเที่ยงแล้วกลับบ้านแล้วครับอากาศร้อนมากเลยวันนี้ทริปนี้ก็เป็นทริปที่3ครับของปี 2568 นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทริปหน้าไม่ว่ากันใหม่ครับว่าจะไปที่ไหนครับอย่าลืมติดตามนะครับบ๊ายบายครับ